อาชีพเสี่ยงอันตราย บังโรจน์จะพาพวกเราไปเก็บรังเขานี่สูงเท่าไหร่อะครับ 100 กว่าเมตรนะครับ โอ้นี่ไม่มีเซฟตี้เลย ไม่มีครับ เอาความตัวมาเซฟตี้ตัวเองครับ ท่านคณะกรรมการครับ และตอนนี้บังโรจน์จะพาพวกเราไปสู่ มิติของการเก็บรังนกครับ เชิญครับ นี่คณะทำงานเราเนาะ ครับ เอเวนเจอร์ ทีมเรา ครับ ยอดเขาบาตูปูเตะเกาะลิบงจังหวัดตรังครับ ในนี้คือถ้ำใช่ไหมค ค รั รับ บผมที่นี่เคยมีรังนกนะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเหมือนกับเป็นการสาธิตไปด้วย โอ้ครับครับ ปัจจุบันที่ไปวันนั้นนะครับไม่มีรังนกนะครับ แต่บางจะสาธิตให้ดูว่าเวลาเก็บอย่างไรครับ วิธีการเก็บมีหลายวิธีครับ นั่นนะครับ มีจุดที่มีรังนกอยู่ ซึ่งต้องบอกว่าเราจำลองนะครับถูกไหมครับ ครับ บางเราจำลองว่าตรงนั้นมีรังนกอยู่ แล้วถ้ามีรังนกอยู่เก็บอย่างไร นี่คือวิธีแรกครับ อันนี้ต้องใช้เคครับ วิธีนี้เรียกว่าอะไรครับบาง ใช้เคครับปักเคครับดึงเหมือนกับเสาตัวเลขอะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับ ดึงเหมือนดึงเสาโทรเลข ครับผมแยก เอ๊ะ สามด้าน ยังไงครับเดี๋ยวต้องขอดูหน่อยครับ นี่ตอนนี้คือลำบากมากกับตอนเอาไม้ไผ่ขึ้นมาจากถ้ำอะครับ ครับนี่คือด้านนอกนะครับ ครับผม นี่คือด้านนอกนี่คือเขาครับ ต้องไปเอาไม้ไผ่มาด้วยครับ ทั้งหมดนี่คือภูมิปัญญานะครับ ครับ ที่สืบทอดกันมา มันเหมือนคล้ายๆตัวทีนะ ทีมงานลำเลียงขึ้นไปอีก ครับผม ส่วนหนึ่งก็ดึงไม้ขึ้นมาครับ ครับลำบากมากครับตอนนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบนะ โอ้ผมเข้าใจแล้ว มันก็คล้ายๆ บันไดรูปแบบหนึ่ง ครับผม เราจะปีนขึ้นไปใช่ไหมครับ ผมไอ้ที่เชือกขาวๆเป็นข้อเอาไว้เหยียบ ครับ เอาไว้เอาเท้าเหยียบครับ ซ้ายขวาก็ดึงเพื่อล็อกให้มันมั่นคง ครับผม ยึดให้เขามั่นคงแล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับ ไต่ตามเชือกนะครับ ครับผม โอ้นี่ไม่มีเซฟตี้เลย ไม่มีครับ ความกลัวครับเป็นเซฟตี้อย่างดีครับ สักครู่นะครับ นี่เท้าเปล่า ผมสนใจคำนี้ครับ ผมถามว่าไม่มีเซฟตี้เลยบังตอบผมว่า ความกลัวครับ เอาความกลัวมาเซฟตี้ตัวเองครับ อย่าห้าวหาญจนเกินไปครับ ถ้ากลัวเราจะมั่นคงระมัดระวังที่สุดถูกไหมครับ ครับ ใช้ความกลัวเป็นเซฟตี้ครับ เขาไม่มี ไม่มีขั้นบันได ให้เหยียบ ครับ ถูกไหมครับเพราะว่า เขาเหยียบเป็นเชือก เหยียบตรงข้อที่เชือกที่ผูก นี่ ไว้ คือจิกตรงเชือกตัวคล้ายๆกับรอต่อยข ครั อบ งไม้ไผ่ถูกไหม ค ค รั รับ บ ประมาณกี่เมตรครับบัง ประมาณ 12 เมตรครับ 12 เมตร ครับ แล้วข้างล่างคือ มันเป็นเหวครับ นี่ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ตรงหน้าผานะครับลำเคนะ หน้าผามันสูงเท่าไหร่ครับ ลึกเท่าไหร่ ประมาณ 40 เมตรได้มั้ง เซฟตี้ที่บังยึดเหนี่ยวจิตใจคือ ความกลัวครับ ความกลัวครับ แล้วนี่พอทำเสร็จแล้วต้องแบกกลับไหมฮะ เอาออกครับ โอ้เหรอ ครับ คือรับผิดชอบต่อสถานที่นะครับ ชมต่อเลยครับ บังทำแบบนี้มาทั้งหมดกี่ครั้งเราจำได้ไหมครับ เยอะเยอะมากเลย คุณผู้ชมครับ ขออธิบายให้เห็นภาพกันชัดๆ ตอนนี้ไม้ไผ่ของบังโรจน์นั้น ตั้งอยู่บนพื้นหินแบบที่คุณผู้ชมได้เห็น แต่ข้างๆห่างไปนิดเดียว เป็นผาที่มีความลึกประมาณ 40 เมตร และนี่ก็คือสิ่งที่บังโรจน์ต้องเสี่ยงชีวิตในการทำงานอยู่บ่อยๆ อาชีพนี้บอกได้เลยครับ ว่าต้องมีสติอยู่ทุกวินาที พลาดไม่ได้จริงๆ ข้างล่างก็คือเพื่อนๆต้องช่วยกันค้ำไว้นะครับ ซ้ายขวาก็ยึดไว้ครับ ให้มั่นคงที่สุด ขึ้น
ก็แบบหนึ่งนะครับ ลงก็ยากอีกแบบหนึ่งโอ้โห ตอนถึงรังนกแล้วครับ ยืนอยู่เฉยๆเลย เราก็ค่อย แค่ออกครับ ๆ แคะรังนกออกมานะครับ ได้ ดูจังหวะลง โอ้โห ครับ โอ้ยตายแล้ว บังครับผมเข้าใจถูกไหมครับว่า แต่ละคนมีหน้าที่ ครับ คนจับก็จับ ครับ คนปีนก็ปีน ครับตำแหน่งเชือกที่ดึงก็จะมีผลัดเปลี่ยนกันครับ บางครั้งบางก็ไปใช้ดึงเชือก ใช่ทำงานจริง ๆ คือจะผลัดเปลี่ยนกัน ผลัดเปลี่ยนกันบางถนัดอะไรที่สุดครับในการทำงานตรงนี้ ลุงเสกครับ คือ ลุงเสกเดี๋ยวมีให้ดูครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้ ครับผม เรียกว่าอะไรนะครับ ลุงเสก ลุงเสก มันคล้ายๆกับตะเกรงเหมือนกับที่เขาตัดหญ้าครับ อ๋อวิธีในการเก็บรังนกมีอีกแบบหนึ่ง มีอีกหลายแบบ มีอีกหลายแบบแต่แบบต่อไปคือ แบบลุงเสก ลงแสกครับ อืม ลงแสกคืออย่างนี้ครับ เราเห็นตำแหน่งแล้วครับ ครับ ผมเข้าใจถูกไหมครับว่าใช้วิธีไหนอะขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งของรังนก มันอยู่ที่ลักษณะของถ้ำด้วย ใช่ไหมครับว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ ตรงนี้เราเอาเชือกไปผูกกับต้นไม้ที่อยู่นอกถ้ำ ครับผม อันนี้ลักษณะนี้จะมีเชือกเส้นแม่เส้นหนึ่ง ครับ เส้นนำครับ แล้วเหมือนเรากำลังมัดผูกทำอะไรอยู่อะครับ นี่ครับเสกที่เรียกครับ อ๋อนี่คือแสกมันเหมือนกระเช้านะ ครับผม หวายสารนะครับ แล้วมีเชือกครอบอยู่ข้างนอก โอ้โหลำบากเลยอ่ะ อ๋อมีคนเข้าไปอยู่ในแสกหรือ ใช่ ในกระ ใช่เรา เช้า ต้อง นะค เข้า รับ ไปอยู่ในเสกครับ นี่คือบังใช่ไหมครับ ครับผมเกลรอนิดแล้วจะมีคนคอยหย่อนให้ครับ อ๋อแล้วเราก็ไต่ไปอย่างนี้นะ ครับ นี่คือวิ่งผ่านเฮลไป โอ้ยแต่ผมเห็นเชือกมัน วิ่งวนเฮลเหรอ บางเชือกมันเหมือนมันลุยแล้วมันได้ใช่ไหมโอ้ย เฮ้ย โอ้ยมันน่ากลัว โอ้ตายแล้ว แล้วเราก็ต้องค่อยๆ เก็บรังนกให้เขาหล่นลงมาใช่ไหมครับ ครับ แล้วถ้าเขาตกพื้นเขาแตกไหมครับ ไม่จะมีตาข่าย อ๋อรอรับอยู่นะครับอ่าย กขึ้นสูงจากพื้นครับ ครับครับเพื่อไม่ให้โดนพื้น ใช่ครับทำยังไงก็ได้ไม่ให้รังนกสกปรกครับ อ่าเขาหล่นจากตรงนี้แล้วก็ไปสู่ตาข่ายที่เราดัก ครั ร บ อไว้นะครับ เกียวย้อนอ้อม สูงกี่เมตรนะครับบัง ตรงนี้ประมาณ 30 เมตรได้ 30 เมตร ถ้ำของจริงสูงกว่านี้เยอะนะถ้ำจริงๆสูงกว่านี้เยอะเลย เป็นร้อย ถ้ำที่เราเก็บรังนกจริงๆสูงกี่เมตรครับ มากสุด มากสุด100 กว่าเมตรนะครับ 100 กว่าเมตร ที่ถ้ำไวกิ้งของกระบี่ครับเกียวย้อน โอ้โหที่ใช้ทั้งทักษะใช้ทั้งกำลังใช้ทั้งหัวใจนะครับ และทีมเวิร์กสำคัญด้วย ครับผม ทีมต้องรู้ใจกันนะครับ ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นครับ อือหือเสี่ยงเลยอ่ะ ท่านผู้การครับนี่คืออาชีพพิเศษจริง ๆ แล้วก็ต้องมีทักษะเฉพาะตัวที่สำคัญเนี่ยผมว่าต้องมีหัวใจที่มั่นคงแข็งแรงมากนะ นี่คือทำมาเกือบทั้งชีวิต ครับผม บางครับการที่เราเก็บรังนกเนี่ยมันมีหลายวิธีเนาะ ครับ ซึ่งเรียกว่าบางผ่านมาหลายรูปแบบแล้ว เราขอท้าทายบางให้เก็บรังนกในแบบที่บางไม่เคยเจอมาก่อนทีมงานครับโจทย์มาเลยครับ
อ๋อ เห็นไหมครับ ครับ เรามี ตายแล้ว รังนกจำลองอยู่นะครับ โอ้ บังครับ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ เฮ้ยลำแทงครับ ลำแทงเนี่ยครับเป็นวิธีการเก็บรังนกแบบดั้งเดิม ครับ เดี๋ยวนี้ยังใช้ไหมครับ สามห้ามนี้ตอนนี้ไม่ใช้เลยครับ ไม่ใช้แล้วเพราะอะไรครับ เพราะมันช้าครับ ช้าเนาะ ครับ แล้วก็ลองดูนะครับ คือไอ้ไม้ที่ยาวขนาดเนี้ยมันใช้แรงเยอะมาก บางครับโจทย์เนี้ครับเราท้าให้บางยืนจุดนี้นะครับ ครับ แล้วก็ใช้ลำแทงเนี่ยเก็บรังนก ครับ เงื่อนไขสำคัญคือต้องเก็บมาแล้วห้ามรังนกตกพื้นนึกออกนะครับ ครับผม พวกเราครับกำลังใจให้กับบางด้วยครับเชิญครับบางครับ ครับผม เชิญครับท่านผู้การครับลองศึกษานะครับ ยิ่งจับปลายมันยิ่งหนักขึ้นนะครับ ค่อยๆแซะออกมานะครับแซะอุ้ย มันถึงมันอยู่แล้ว ต้องไม่หล่นนะครับบางใจเย็นๆนะครับ จังหวะนี้ต้องนิ่งๆเบาๆครับ เอาละครับ บางกำลังเดินไปหารังนกครับ ต้องไม่ตกพื้นนะบางนะ เย้ ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับบางครับท่านผู้การครับ ผมท้าท่านครับ ช่วยกันยังไงก็ได้ ครับ ห้ามรังนกตกลงมาที่พื้น ให้โอกาส 2 ครั้ง ครับ ถ้าทำได้สำเร็จทั้ง 3 คนมีเมนูพิเศษครับ ออกแบบกันเลยครับ วางแผนเลยครับ พี่ ทำ โต ยังไงครับ พี่โตคอยรับอยู่ เอ เล อย เออ พี่หอยง่ายไงเดี๋ยวผมไปรอรับ ถ้าแงะแรงเนี่ยรังนกแตกด้วยนะ ครับ ผมยืนอยู่ร้อนเลย เดี๋ยวพูดรอรับเลย คือบอกเลยว่าเรานั่งดูอยู่เรารู้สึกว่า มันไม่ได้ ไม่ได้ เหมือน ยาก ไม่ ขนาด ยา นี้ ก นะ นะโตครับ 3 ท่านช่วยกันนะครับ เชิญครับ เอาเลยนะปูนะโอ้นี่ ถ้าอย่างนี้นะ เสียงงบประมาณในการเก็บรังนกมากเลยนะ ใช้ทีละ 3 คน ไปอีก โอเค ไปอีกหน่ นิ่ อย งๆก่อนนิ่งๆก่อนครับ โอเคปุ๊บ ไปอีกหน่อย โอเคทนแล้วให้ตายก่อน ให้แตกก่อน โอเค โตต้องมาช่วยกูด้วยนะ ได้ครับคุยได้นะพี่หอย ค่อยนะ ครู โอเค เตรียม เตรียมนะครู เออ เอาละเอาละ โตเดินมา เอาละ โตไม่ช่วยคู่ก่อนไหม โอเค ได้นะพี่หอย ผมปล่อยนะ เออ ไป งั้นมา งั้นมา โอ๊ย 3 แรงแข่งขัน สุดยอด 3 แรงแข่งขัน โอ้ เสียงต่ำหุยเสียงต่ำ โอ้เนี่ยเหรอ คุณตายเสียงต่ ภารกิจนี้ผ่านครับขอบคุณมากครับ รู้เลยว่างานของบางยากมากอะ เมื่อกี้นั่งดูนี่ไม่คิดว่า มันจะยากเข็นขนาดนี้ ยาก ทีมงานครับรางวัลมาเลยครับ เก็บโจทย์ด้วยครับ นี่คือรังนกนะครับ ำลงนกแบบสดๆเลยใช่ไหม ครับผม เราทำอะไรก่อนนะครับบาง ต้องแช่น้ำไว้ก่อนครับ อ่า ใส่ไว้ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ครับครับ ของแกะอ แล้ว อก ก็ ขูดออก เก็บเศษพวกขนอะไรอย่างนี้พวก เศษหญ้าเศษอะไร เอาเศษ ออกครับ ออก อ๋อ เนาะ มันต้องทำความสะอาดก่อน ได้แหนบหยิบออก โอ้โห ให้เหลือแต่ตัวรังเขา ครั เนาะ บผม นี่ต้มน้ำนะครับ ครับ โอ้ย ก็ใส่ลงไป รังนกครับ นี่กี่รังนะครับ 2 รังครับ 2 รังนะครับ น้ำตาลครับ ครับ นี่คืออะไรครับ น้ำผึ้งธรรมชาติ อ๋อน้ำผึ้งเลยนะ ขิ นี่ งค คื รั อบ ขิงครับ ครับ ไข่ นี่ครับ ตอกไข่ครับ รังนก นี่แหละครับ รังนกไข่หวานทีมงานมาเลยครับ หน้าตาดีไม่ใช่ขอบคุณค่ะ ทั้ง 3 ท่านลองชิมดูครับ โอ้ รังนกจริง ๆ เลย รังนกแบบสด นี่คือรังนกแบบสดๆ จริงๆฮะ หาโอกาสกินอย่างนี้ยากมากเล จ ย ริ นะ งอืม ๆหอมน้ำขิง หวาน ใส่ กลม ขิง ๆ เพื่อดับความคาวของไข่ด้วยครับ อืม
หรังนกพี่หอย อื้อหืออืม ไม่เคยกินรังนกสดๆแบบนี้ มันแน่น ปกติเราจะได้กิน2-3 เส้นเนาะ ใช่ มันจะออกมาน้อย จริง นี่แบบเส้นหนาเส้นยาวด้วย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าวุ้นหรือเปล่า สุด นี่คือเวลาท ทั้ง3 ท่านครับ เมนูนี้ ร้อยจังหู้ ำร้อยกระพู้สุดยอดครับ ขอบคุณมาก สุด โอ้หมด ท่านคณะกรรมการครับ ทีมงานคุยกับบังโรธว่าเคยเก็บรังนกยากที่สุดเนี่ยไปเก็บที่ไหนอย่างไร แล้วบังโรธก็บอกทีมงานว่า ถ้าที่เก็บยากก็คือแบบที่โรยตัวอะไรพวกนี้ครับ แล้วที่โรยตัวที่เราสามารถสาธิตให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้เนี่ยต้องไปที่ไหนครับ ที่เขาบ้านบางตูปุเตะครับ บ้านบาตูปูเตครับ นี่คือการสาธิตการเก็บรังนกในจุดที่ยากที่สุดของบังโรธและทีมงานครับเชิญครับ อุ้ยข้างบนมีน้ำด้วยเหรอ เปล่ามั ที่นี่คือเขาบาตูปูเตครับ เป็นจุดชมวิวของปลาประยูนด้วยครับที่นี่ สวยมากนะครับ โอ้โห โอ้โห ท่านผู้การครับ เห็น 3 จุดนี้ไหมครับ จริง ๆ แล้วอะรังนกอยู่ตรงนี้ไหม ไม่มันจะไม่อยู่อย่างนี้นะ มันจะอยู่ตรงไหนค ใช่ รับ บางทีมันต้องเข้าไปในถ้ำที่ความมืดมันต้องมีความมืด มันต้องเป็นซอก ครับผม ๆแต่ณจุดเนี้ย อันนี้ ครับจะเป็นการสาธิตการโรยตัว ว่าถ้าหากว่าเขาอยู่ตรงลักษณะแบบเนี้ย ใช่ ซึ่งเอางี้ผมจะอธิบายอย่างนี้ว่า อันเนี้ยง่ายกว่า ใช่ อันนี้ง่ายกว่าของจริงยากกว่านี้ แต่ถ้าของจริงเนี่ยเราถ่ายทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องโรยตัวไปในซอก ใช่ใช่ใช่ ซึ่งมืดและตากล้องตามไปลำบาก ตรงนี้จะเป็นจุดที่บาย าง กที่สุด จะสาธิตให้ดูว่า ครับ จุดที่ว่ายากเนี่ยเราทำงานอย่างไรนะครับ ผม ท่านผู้การครับ แล้วดูอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการทำงานนะครับ ชุดเซฟตี้ต่างๆเนี่ยเหลือเชื่อจริง ๆ ครับ เชิญชมครับ แค่ความ เนี่ สู ย ง ครับ ก็ไม่ไหวแล้ว อยู่ตรงนั้นนะครับจะโรยตัวยังไงครับ อ่า บางเขานี่สูงเท่าไหร่อะครับ สูงประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ จุดนี้คือต้องค่อยๆปีนขึ้นไปก่อนนะครับ ครับผม มีตากล้องเราไปด้วยคนหนึ่งนะครับ ครับผม นี่คือกุ้งครับ นี่คือต้องไต่ไปเรื่อยๆ เพื่อ ครับผม ปีนขึ้นไปนะครับ ต้องขึ้นไปจุดสูงสุดก่อนครับ ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะถึงจุดนั้น ประมาณชั่วโมงครับ ชั่วโมง โอ้โห ดูนะครับ การปีน โอ้โห นี่คือทีมงานหนึ่งเดียวของเราที่ขึ้นไปกับทีมงานบังนะครับ ครับผม เขายังโอเคใช่ไหมฮะกลับมา เขาได้กลับมาครับ อ่า เขาได้กลับมา บังทราบไหมครับว่าทำไมทีมงานผมคนนี้น้องกุ้งถึงขึ้นไปกับบัง เขาคงจะกล้ากว่าทุกคนที่ไปมั้งครับ ทีมงานทุกคนก็กล้าหมดเลยครับ เหตุผลท่านกรรมการลองเดาครับทำไมเป็นกุ้งครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเขาบอกว่าตอนไปสปปลาวอ่ะ คนอื่นได้ซีนกันเขาไม่ได้เกิด ตอนที่ไปถ่ายเจ้ากาแฟ อ่า ไอ้ที่กระโดด ไม่มีเขา อ๋อ ไม่มีเขาเขาบอกว่า เธอ ณจุดนี้เขาต้องเกิด ทีมงานผมแข่งแย่งกันเรื่องเท่านี้แหละครับคือการได้ออกทีวีครับ ศักดิ์ศรี ทางทีมงานคุณไม่หิวข้าว หิวแต่แสงเลยเหรอฮะ ทีมงานอยากจะแสดงให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเขามีศักยภาพขนาดไหน อ้าว เป็นโอกาสของกุ้งในการฉายแววครับ ครับโอเค ได้เวลากุ้งเฉิดฉายครับ ชมต่อครับ แต่เขาใจกล้ามากนะ เป็นผมก็ไม่มั่นใจนะ จริง อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ เนี่ยคือ โอ้ยเอาจริงดิ โอ้โห ช้ามากนะวันนั้น วันนั้นค่อยๆไปเนาะ ครับผม ค่อยๆไป โอ้แต่วิวสวยมาก เดี๋ยวสักอ่ะเมื่อกี้บังทำให้เราดูตื่นเต้นเล่นๆหรือมันเสียหลักนิดนึง ไม่ ไม่ได้เสียหลักนะครับ ผม อ๋อเราอาจจะกังวลไป แต่เราเห็นว่ามัน จึก เซนะครับ ผม เซไหม ซีเล็กน้อยครับวันนั้น เล็กน้อยโอ้โห มุมนี้ไม่ไหวเลย นี่คือ มุม จุดที่เราจะโรยตัวเหรอครับ ครับครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ จุดนี้เลยนะครับ ครับผม ชมต่อครับ เอ้ยโอ้ย โอ้โหมันไม่เปิดโอกาสให้พลาดนะครับ โอ้มีเรื่องความสวยงามความยิ่งใหญ่และความเสี่ยงครับนี่ทีมงานแบบรู้เลยว่าเขามืออาชีพมากนะครับ ทุกคนรู้ว่า
ใครต้องทำอะไรหน้าที่อย่างไรครับท่านผู้การครับเนี่ยครับจุดที่บังใช้ในการเซฟตัวเองครับ ดูเซฟตี้บังสิครับ นี่คือเชือกเส้นนี้ใช่ไหมครับ ครับ ที่เป็นเซฟตี้ ครับ และนี่คือรองเท้าปีนเขา ครับ และเป็นรองเท้าเดินตลาด ครับผม และเป็นรองเท้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช่ใช่ คือคู่เดียวกัน ครับผม ทำไมใช้คู่นี้อะครับ ความถนัดแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองด้วยครับ ทีมงานก็ถามบังครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า คือเขาสะดวกแบบนี้จริง อืม ๆ คือการไม่มีเซฟตี้อะเป็นเพราะว่าเขามั่นใจในการทำสิ่งนี้ครับ สิ่งที่เนี่ยติดใจมี 2 เรื่องคือเชือกกับความกลัว ครับใช่ใช่ ยิ่งเรากลัวเรายิ่งไม่ประมาท นี่คือ ครับ สิ่งที่บังยึดถือไว้นะครับ ชมกันต่อนะครับ พร้อมตอนแล้วครับผม ถ้าพร้อมแล้ว ลุยครับผม เอาเลยครับ โอ้โห เอานะ มุมกล้องเห็นนี่คือมุมกล้องจากกุ้งนะครับ กุ้งก็ปีนไปถ่ายด้วย เยอะมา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 เดี๋ยว คือต้องมีทีมงานตามไปถ่ายทำบรรยากาศครับ แล้วก็นี่คือการอาสาของกุ้งครับ อย่า โอ้มัน คมมากนะหิน มันคมนะใช่ไหม ครับ พี่เข้าใจถูกนะมันคมนะท่านผู้การครับดูเหลี่ยมนั้นมันคมมากครับ เยอะมา โอ้โหไอ้ไม้ที่เห็นคืออะไรครับ ไม้ที่ก่อเอาไปครั้งก่อนมีการสร้างที่หอบชมปลาประยูนอะไรพ อ๋ ว อก นั้น แล้วมันลื้อแล้ว ครับ โอ้ย ย้ำอีกครั้งว่านี่คือการจำลองการปีนผาไปเก็บรังนก ซึ่งจริง ๆเขาเก็บในที่ที่ยากกว่านี้นะครับ ที่เรากังวลที่เราหวาดเสียวกันนั่นคือง่ายสำหรับบังนะครับ ผมจะเอาหัวเชือกนี้ไปสอดกับรากไม้เอาไว้ โอ้โหนี่ความสูงครับ เนี่ยครับ กี่ยอดอ่ะ โอ้ย ต้องไต่ลงไปเพื่อไปเก็บรังนก3 รังนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหิน โอ้โห อะไรกันนี่ โอ้ยตายแล้ว อยู่ทางขวาล่างนะครับ ขวาล่างครับ โอ้ย ถึงแล้ว จริง ๆ รังนกจะอยู่ในซอกนะครับ ครับผม ในที่ที่เก็บยากกว่านี้มากครับ ครับผม แต่ตรงนี้คือจำลองว่าเวลาเวลาโรยตัวเป็นอย่างไรนะครับ ณตำแหน่งจริงบางจะได้รังประมาณสักกี่รังนะฮะจุดหนึ่ง จุดหนึ่งก็แล้วแต่บางทีบางอย่างก็เป็นกิโลบางอย่างก็ โอ้ ไม่ถึง มันก็คุ้มเนาะ ครับผม จำนวนมันเยอะ ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ ที่ลงมาเก็บรังนก เสียวมากเลย สูงมากด้วย นี่ครับภาพวิว เตรียมตัวดึงขึ้น กับผมโอเคเกียร์โกลงครับ แหลมมากด้วย โอ้โห มันคอยมีคนตัด อัจฉริยะ ดึงขึ้นด้วย ว่ะ ครับ มีคนช่วยผ่อนแรง ใช่ เนาะ ใช่ อ่า ได้ เด็ดชิด มันคมมากเลยนะครับ โอ้ยลุ้น โอ้โห
ครับนี่ครับได้มา3 รังครับ โอ้ย ภารกิจวันนี้สำเร็จครับ 3 ลัง ท่านผู้การครับลองนึกภาพว่าตอนนี้บังไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่เรากำลังชมภาพสดอะแล้วบังอยู่ตรงนั้นนะผมว่าเราหายใจไม่ทั่วท้องครับแล้วถ้าถามเราว่ามีคนไหว้วานเราว่าให้ทำสิ่งนี้ในแบบที่บังทำเนี่ยเท่าไหร่เราถึงจะกล้าทำผมเชื่อว่าเท่าไหร่เราก็ไม่กล้า เพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่สามารถทำได้ แต่ผู้ชายคนนี้ทำสิ่งนี้มาเกือบทั้งชีวิต งานที่เขาทำมันเป็นงานที่เสี่ยง เป็นงานที่ต้องใช้ทักษะ เป็นงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญนะครับ และเป็นงานที่เขารู้ว่าเขาทำเพื่อคนที่เขารักครับ ผู้ชายคนนี้นะครับคือผู้ค้นหารังนกแห่งเกาะลีบงครับมาครับกลางเวทีครับทั้งน้ำการครับทีมงานซูเปอร์เดรดจะทำข้อมูลเพื่อศึกษาผู้ร่วมรายการแต่ละท่านนะครับพอเราศึกษาเรื่องราวของบังโรจน์เราได้ข้อสรุปว่าอย่าไปท้าอะไรเขาเลยเราจำลองแบบอย่างชีวิตของเขาที่เขาทำในทุกๆเดือนทุกๆวันกันดีกว่าและวันนี้ครับเราได้ทราบชีวิตที่เหมือนการผจญภัยของบังโรจน์ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับผู้ชายคนนี้ครับอันดับแรกต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะบังโรจน์ที่เอาอาหารอร่อยๆรังนกดีๆมาให้พวกเราวันนี้นะคะโอกาสที่จะหากินแบบนี้บอกเลยไม่ได้ง่ายนะวันนี้เห็นสิ่งที่บังโรจน์ทำหลายคนปีนหน้าผาเพื่อความสนุกเพื่อออกกำลังกายเนาะแต่ที่บังโรจน์ทำมันเกินคำว่ามืออาชีพไปมากเลยอะสิ่งหนึ่งที่ครูดีใจคือดีใจที่บังโรจน์ไม่ประมาทเลยดีใจที่บังโรจน์บอกว่าเรามีความกลัวเป็นเซฟตี้เป็นเกราะป้องกันภัยนะคะเพราะว่าครูว่าใต้ความกลัวมันคือความรักเรามีคนที่รอเราอยู่เรากลัวที่จะไม่ได้เจอเขาอันนั้นแหละเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดนะคะก็ขอให้บังโรจน์ปลอดภัยตลอดเส้นทางนี้ที่ยังทำสิ่งนี้อยู่ขอบคุณมากๆเลยค่ะบังโรจน์ท่านผู้การครับสิ่งที่เป็นกำลังใจบังโรจน์ในทุกเช้าวันใหม่ก็คือครอบครัวครับเขามีครอบครัวที่เขารักที่สุดครับและตอนนี้เขากำลังเก็บเงินสะสมเงินเพื่อสร้างบ้านให้ครอบครัวครับนี่คือความฝันที่พาบังโรจน์มาซูเปอร์เดรดครับทั้ง3ท่านครับบังโรจน์เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะพวกเราทั้ง3คนให้ ผ่านค่ะ ขอบคุณครับบังโรจน์ครับผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตอันน่าทึ่ง ครับ ทักษะความสามารถความเป็นนักสู้ความเป็นหัวหน้าครอบครัวของบังโรจน์ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านทราบแล้วว่าความฝันของบังโรจน์คืออะไรครับท่านยินดีมากครับและฝากรายการมอบงบประมาณให้บังโรจน์ในการสะสมเพื่อสร้างบ้านนะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับบังโรจน์ครับวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเองครับภูมิใจครับภูมิใจว่าได้มีเงินไปสร้างบ้านให้ครอบครัวอีกหน่อยหนึ่งคือถึงจะไม่เสร็จก็ได้อีกหน่อยหนึ่งก็ยังดีครับมันคือความฝันของเรา ครั นะ บ แล้วในวันที่ทำความฝันได้สำเร็จเนี่ยอยากบอกความรู้สึกตรงนี้อยากพูดกับใครที่สุดครับ พูดกับแม่ครับ แม่นะครับบังครับเชิญได้เลย ครับแม่ครับ ถึงผมจะเป็นเด็กเกเรไปหน่อยแต่ผมก็รักครอบครัวครับ แล้วก็รักแม่และรักลูกรักทุกๆคนที่อยู่ในบ้านครับ แต่ก็แม่ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับผมรักแม่ครับ สิ่งที่บังโรจน์พูดนะครับมันสะท้อนหลายสิ่งหลายอย่างเลยพี่ซุปเชื่อว่าแม่รู้สึกและเข้าใจทุกถ้อยคำที่บังโรจน์สื่อสารนะครับต้องขอบคุณบังโรจน์มากที่มารายการวันนี้แล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้พวกเราได้ทราบวิถีชีวิตของการค้นหารังนกของชาวเกาะบงขอบคุณมากนะครับอัจฉริยะเกินร้อยของเราบังโรจน์ครับขอบคุณครับผมว่าแม่ภูมิใจผมเชื่อว่าแม่ภูมิใจและแม่เข้าใจในความเป็นบังโรจน์ท่านผู้การครับการทำข้อมูลในแต่ละครั้งเนี่ยบางเคสใช้เวลา3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งแล้วก็ต้องรอจังหวะแล้วก็หลาย ๆ ครั้งที่เราทำได้สำเร็จเนี่ย
ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการ แล้วก็อย่างกรณีบางโรจน์เนี่ยนอกจากผู้ร่วมรายการทีมงานแล้วก็มีชุมชนนะครับชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนสนับสนุนเราแล้วเอื้อเฟื้อแล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีในการบริการเราจนเราสามารถนำเสนอเรื่องราวชีวิตบางโรจน์ได้เต็มข้อมูลขนาดนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมีฟุตเทจเยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok ซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลงไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ